การศึกษาค้นคว้าระหว่างปิดภาคเรียนเรื่องดาวทะเลเหตุผลที่ทำผมได้เจอซากดาวทะเลหลายร้อยตัวที่หาดเจ้าไหมจังหวัดตรังทำให้อยากรู้เกี่ยวกับดาวทะเลมากขึ้นวิธีการศึกษาค้นคว้า Google YouTube บอร์ดแคสต์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำผลการศึกษาค้นคว้าดาวทะเลใช่ปลาไหมดาวทะเลไม่ใช่ปลาส่วนใหญ่มักเรียกว่าปลาดาวแท้จริงแล้วมันไม่ใช่ปลามันไม่มีเหงือกเจ็ดชีพมันเหมือนตระกูลปลาดาวทะเลจัดอยู่ในไฟลัมเอไคโนเดอะมาตาหมายความว่าพวกมันเป็นญาติกับแม่นทะเลปิงทะเลดาวขนนกซึ่งอาศัยอยู่ในทะเลทั้งสิ้นมีลักษณะเด่นคือมีหนามแหลมปกคลุมทั้งตัวมีลำตัวแบนไม่มีหัวท้ายมีลำตัวกลมส่วนมากจะมี5 แขนแต่บางชนิดมีมากถึง40 แขนขนาดของดาวทะเลอาจยาวเพียง1 เซนติเมตรหรืออาจใหญ่ถึง1 เมตรดาวทะเลมีอยู่ประมาณ 1,800 ชนิดแพร่กระจายอยู่ในมหาสมุทรทั่วโลกดำรงชีวิตอยู่ตามหาดหินหาดทรายปนโคลนแนวปะการังตามท้องทะเลลึกดาวทะเลกินอาหารอย่างไรปากของดาวทะเลอยู่ทางด้านล่างมีเยื่อรอบปากมีรูดสำหรับเปิดปิดมันมักกินเหยื่อที่เคลื่อนที่ช้าเป็นอาหารเช่นหอยกุ้งปูปลาเพียงหินหมอนต่างๆเป็นต้นมันมักใช้เท้าท่อจับเหยื่อขนาดเล็กส่งเข้าปากถ้าเป็นเหยื่อขนาดใหญ่มันจะยื่นกระเพาะอาหารออกมาคุมอาหารและส่งน้ำย่อยออกมาย่อยเฉพาะเนื้ออาหารและคายปากทิ้งบางครั้งกินเข้าไปทั้งตัวและเมื่อย่อยอาหารจนมันจะดึงกระเพาะกลับเข้าไปในตัวตาดาวทะเลอยู่ตรงไหนและเดินยังไงตาของดาวทะเลจะอยู่บริเวณปลายแขนแต่ละข้างลักษณะดวงตาไม่ได้มีความซับซ้อนมีเพียงจุดตาเล็กๆที่สามารถรับแสงความมืดได้สามารถมองเห็นรอบตัวแบบ360 องศาและดาวทะเลจะเคลื่อนที่ได้ด้วยเท้าท่อซึ่งมีมากมายนับร้อยข้างใต้ตัวของมันไปของเท้าท่อมีลักษณะหน่อดูดเกาะแตะกับพื้นหรือผิวของวัตถุดาวทะเลมีสมองไหมและหายใจทางไหนดาวทะเลไม่มีสมองมีเส้นประสาทถ่วงแหวนและมีแขนงประสาทแยกไปตามแขนอวัยวะความรู้สึกของดาวทะเลมีหลายอย่างได้แก่หนวดสัมผัสซึ่งอยู่ปลายสุดของแขนดาวทะเลไม่มีระบบหายใจผิวหนังและเท้าท่อการแลกเปลี่ยนแก๊สจะเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังมีของไหลในโพรงในลำตัวอยู่ใกล้กับน้ำทะเลสรุปดาวทะเลไม่ใช่ปลาลักษณะเด่นมีหนามแหลมปกคลุมตัวกลมส่วนมากมี5 ขาดาวทะเลมีอยู่ประมาณ 1,800 ชนิดชอบอาศัยตามแนวปะการังหาดหินดาวทะเลชอบกินหอยเป็นอาหารปากจะอยู่ด้านล่างตาของดาวทะเลจะอยู่ปลายแขนตา
เป็นตาเล็กๆมองเห็น360องศามันเดินด้วยเท้าทอดซึ่งมีมากนับร้อยข้างใต้ตัวของมันไม่มีสมองและไม่มีระบบหายใจความรู้สึกต่อการศึกษาค้นคว้านี้ได้ความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับปลาดาวชอบดาวทะเลมากขึ้นมีประสบการณ์ได้จับซากดาวทะเลรู้สึกตื่นเต้นมากครับ